การกลับมาของเมตาเกมบุกยัดหน้าป้อมที่ทำให้ทีมของผมเนี่ยติดท็อป100ลีกตำนานได้เป็นครั้งแรกสวัสดีครับมาพบผมเมคอนชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเปลี่ยนกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาพบกันในวันปิดลีก PVT อีกเช่นเคยซึ่งคลิปนี้เราอัดไว้ก่อนล่วงหน้าเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผมเพื่ออธิบายทีมเมตายัดหน้าป้อมในเกมบุกให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นเนาะโดยทีมจะถูกนำทัพด้วยทางด้านของเรนเจอร์ตัวใหม่อย่างเจ้าบราวแสงโสมครบรอบ 11.5 ปีเนาะและก็อีกหนึ่งตัวครับผมถ้าเป็นไม่ได้ก็จะเป็นเจ้า Power นั่นเองเนาะเพื่อปิดดาเมจให้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับขออนุญาตไปดูจากทีมคุณ BM โกเป็นตัวอย่างละกันนั่นเองเนาะจากลีกเมตาท็อปตำนานผมจะเล็งเห็นได้เลยว่าทีม10ตัวของเขาหน้าตาประมาณนี้เองและเจ้าบราวแสงโสมของเขานะครับปั้น9ดาวแม็กและปลดพรสวรรค์บวก3เป็นที่เรียบร้อยนะผมรวมทั้งถึงใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มครับผมมีโดนได้นอนหลบต้านครบ100ชัวร์ฉะนั้นไปดูเกมบุกกันเลยดีกว่าครับมาถึงเขาปล่อยบราวแสงโสมมาชุดแรกเลยนะครับและเห็นได้ว่าตัวมันเนี่ยมีบัฟวิ่งไว 1.8 เท่าใช่ไหมหากใครจำกันได้มันจะส่งเพื่อนร่วมทีมวิ่งไปค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเองแล้วทำให้กินพื้นที่ได้เยอะเหมือนกับตอนที่บราวยมทูตเราใช้งานกันนั่นเองนะครับผมในเมตายัดหน้าป้อมนะครับและมันส่งผลอะไรต่อรู้ไหมนั่นก็คือบอทเนี่ยเมื่อเห็นว่าศัตรูวิ่งมาชิดหน้าป้อมจนเกินไปภัยอันตรายมันจะเกิดขึ้นแก่ทีมของเรานั่นเองครับมันจะทริกเกอร์ให้บอทใช้ไอเทมทันทีนะครับผมเริ่มกันจากบอทเลือกใช้น้ำแข็งก่อนเลยและเราเนี่ยซัดพายุตามไปเลยนะผมเพื่อบีบบังคับให้บอทเนี่ยใช้ไอเทมมาต่อเนื่องก็คือพัดพายุกลับคืนสวนมาเองครับผมเท่ากับว่าตอนนี้เราเหลืออมตะครับผมแต่บอทใช้เทมเกลี้ยงหมดแล้วเราก็เลยมีโอกาสได้เปรียบในระหว่างที่ใช้ไอเทมอมตะอยู่นั้นเนี่ยเราก็ซัดแดเมจปงป่วนอะไรให้เสร็จเรียบร้อยกำจัดกองกำลังฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผมและจากนั้นเราก็ค่อยๆวิ่งมายัดปิดเกมได้นั่นเองนะครับผมอย่างที่เห็นอยู่นี้เลยเนาะจะเห็นได้ว่าฝั่งบอทไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยเนาะเพราะว่าโดนทั้งเดเมจโดนทั้งป่วนเก็บกวาดไปค่อนข้างเยอะและสุดท้ายผมบอทก็ต้องยอมซีโรราพ่ายแพ้กันไปนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนึงเนี่ยเล่นเร็วมากๆครับผมสำหรับวิธีการเล่นเมตายัดหน้าป้อมนั่นเองนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเมื่อสักครู่นี้แล้วอาจจะยังจับทิศจับทางไม่ถูกเพราะว่าทีมของเราเนี่ยไม่ได้9ดาวแม็กเหมือนเขาทั้งหมดนะครับผมหรือว่าเกียร์จะหนักจะเต็มเหมือนเขาทั้งหมดเนาะก็เลยขออนุญาตมาอธิบายในทีมผมละกันที่ไม่ได้9ดาวแม็กทั้งหมดเหมือนเขานะครับแล้วก็ต้องมีการประยุกต์ใช้จากทีมเขาอีกรูปแบบหนึ่งเนาะเริ่มมาจากทีมเมตายัดหน้าป้อมในนั้นเนี่ยขาดไปไม่ได้เลยครับนั่นก็คือบราวแสงโสมครับผมเพราะประเด็นหลักของเราที่ต้องการใช้งานก็คือการกระเด็นถอยหลังพัดตัวของสายไหวพริบที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันนั่นเองเนาะทุกคนน่าจะทราบกันอยู่นะครับถัดมาครับผมอีกหนึ่งตัวก็คือเจ้า Power เนาะเมื่อสักครู่นี้อาจจะเห็นได้ว่าฝั่งเขาไม่มี Power ในการใช้งานเขาก็ยัดหน้าป้อมได้แต่ของเขาเนี่ย9ดาวแม็กแล้วก็ดาเมจเขาเพียงพอแล้วไงแต่ของเราไม่ใช้ครับผมเราเนี่ยยังตัว9ดาวแม็กไม่ครบทำให้ปล่อยตัวจำนวนอาจจะสู้เขาไม่ได้เนาะเราเลยต้องหวังพึ่งดาเมจเจ้า Power ที่มีลดต้านเสริมเข้ามาด้วยเรนเจอร์ตัวใหม่ของเดือนที่แล้วโคราโบเชนซอแมนนี้นั่นเองเนาะและมันก็ยังไม่เพียงพอครับผมเราต้องเพิ่มเข้าไปอีกในการปั่นป่วนนะครับผมนั่นคือเจ้าเดนจิครับผมในการกระโดดข้ามกลุ่มหลังกระทืบฝ่ายตรงข้ามให้กระเด็นช่วยเสริมความสามารถของเจ้าบราวแสงโสมปั่นป่วนศัตรูให้ออกสกิลได้ลำบากมากยิ่งขึ้นครับผมและเพื่อความชัวร์ยังไม่พออีก1ชั้นครับผมเอาบาวช้างมาช่วยกระทืบอีก1ซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อเอาชัวร์ว่าเฮ้ยพวกเนี้ยป่วนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมั่นใจได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถออกสกิลสวนเรากลับมาได้และเข้าเป็นเมตายืนไกลฝั่งตั้งรับนั่นเองนะครับเพราะที่ผมพูดอยู่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเมตาเกมบุกเป็นหลักนะครับส่วนเมตาตั้งรับนี่ก็อีกรูปแบบหนึ่งโน้นแล้วก็ส่วนของเมตายืนไกลก็ยังไม่ได้ถูกทิ้งไปไหนนะครับผมต้องแยกออกจากการให้เข้าใจตรงกันนั่นเองนะรวมกระทั่งถึงเจ้าเรมด้วยนะครับที่มีความสามารถในการใบ้สายไหวพริบนั่นเองเนาะแต่ว่าของผมเนี่ยมันปล่อยตัวค่อนข้างช้านะครับก็เลยไม่ค่อยหวังจากความสามารถนี้มากเท่าไหร่แต่ว่ามาเป็นส่วนเสริมทีมที่ค่อนข้าง
ข้างดีเลยเนาะที่เหลือผมเราก็ใส่ตามเมตา 1,000 หน่วยเลยนะครับแล้วก็3ตัวเทพของเราน่าจะรู้อยู่ก็คือโคนี่สล็อตนะครับผมบอสมืดนะครับแล้วก็บาร็อกพวกนี้ขายไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็เติมมาด้วยคุณกินครับแล้วก็เดเมจจากเจ้าคางูระนั่นเองเนาะทีมก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นั่นเองครับผมหลายคนเห็นแบบนี้แล้วอาจจะสงสัยว่าพี่ผมใส่ตัวป่วนตัวอื่นได้หรือเปล่าผมตอบได้เลยว่าก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะเล่นยากมากขึ้นเนาะที่ผมต้องใช้ตัวของบราวช้างแล้วก็เดนจิมาเสริมเนี่ยเป็นเพราะว่าเมตา 1,000 หน่วยและตัดแรกตอนนี้กำลังรุ่งโรจน์ถูกต้องไหมตัวเกมเขาบัฟมาอยู่ให้ติดค่อนข้างที่จะเวอร์เป็นพิเศษดังนั้นผมต้องการเร่งให้คอมโบมันติดไวมากขึ้นด้วยนอกจากปั่นป่วนแล้วเนี่ยในการเบรกปล่อยตัวศัตรูใช่ไหมเราก็ต้องใช้คอมโบให้ติดเร็วไม่สุดเพื่อเบรกศัตรูไม่ให้ปล่อยตัวออกมาเพิ่มหลังจากที่เรากำจัดชุดแรกไปได้แล้วเองเมตายัดหน้าป้อมมันถึงจะสมบูรณ์นั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามันใช้งานได้จริงเราขออนุญาตจับไป PVP ก่อนปิดลีก10 นาทีสุดท้ายกันบนท็อปตำนานดีกว่าว่าผมจะจบท็อป100ตำนานได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมณตอนนี้อยู่อันดับ133ครับผมและทีมที่1ที่เราเจอนะครับเป็นบรายแมทนะครับผมคะแนนคูณ2ครับและทีมที่เราใช้ใส่ตัวการบินมาไว้ก่อนเลยเผื่อเจอตัวบินนั่นเองครับผมและปล่อยไปเลยชุดแรกครับเล่นเหมือนคุณ BM โกะเป๊ะๆเนาะวิ่งค่อนข้างที่จะไวนะครับผมแต่บอทไม่ทริกเกอร์ไอเทมฉะนั้นเรายัดบ้านตั้งแต่เริ่มต้นครับผมกำจัดด้วยไอเทมน้ำแข็งก่อนเลยผมศัตรูจะหายไปค่อนข้างเยอะและเราจะไม่โดนปั่นป่วนอะไรมากมายแล้วก็โดนดาเมจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนั่นเองครับผมและดูสิเราก็จะฝ่ายตะกูไปได้เยอะเลยครับผมเขากดอมตะเรากดอมตะตามเลยครับอย่างงกไอเทมและรีบปิดเกมให้ไวที่สุดไม่งั้นแล้วถ้ายื้อเราโดนทั้งคอมโบโดนทั้งป่วนโดนทั้งดาเมจสวนหายทั้งทีมแน่นอนนั่นเองครับผมและยังต้องยื้อกับตัวบินอีกด้วยครับเราเสียเปรียบชัวร์ๆฉะนั้นยัดบ้านให้จบตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับผมนั้นและเราเจอคุณเชงการีด้วยครับผมชนะไปก่อน1 ตา 86 แต้มครับผมและไปต่อครับผมตาถัดมาครับเจอคุณมิโนะครับลุยอย่างรวดเร็วของเขาไม่มีตัวบินเราก็เล่นพื้นล้วนๆเหมือนกันนั่นเองนะครับผมและจัดกันไปชุดแรกนะครับผมวิ่งกันไปก่อนครับและใจเล็งเห็นเลยว่าผมกับคุณ BM โกะต่างกันเนาะผมเอาเจ้าแครอทเนี่ยไปอยู่ทีม B ครับไม่ไว้ทีม A เพราะว่ามันวิ่งเร็วจนเกินไปผมยังไม่สามารถยันเมตายืนไกลในเกมรับได้นั่นเองเนาะถ้าหากผิดพลาดเนี่ยมันจะเข้าเมตายืนไกลได้ใช่แล้วผมก็เลยใช้วิธีการให้เจ้าแครอทเนี่ยไปอยู่ทีม B เพื่อให้บัฟวิ่งไวมันออกจังหวะที่2นั่นเองนะครับผมและในตานี้เนี่ยทุกคนน่าจะเลยเห็นได้เลยว่าพอผมกดแช่น้ำแข็งไปปุ๊บลงดาเมจเรียบร้อยหายไปกองหนึ่งบอทกดอมตะผมเรียกว่าฉลาดมากๆแล้วกดพายุสวนมาแล้วกดแช่แข็งเท่ากับใช้เทมหมดแล้วเนาะผมรอจังหวะกดอมตะดีเลย์นิดนึงนะผมหลังจากนั้นเราใช้พายุสวนเลยเพราะว่าสุดท้ายเราก็ยังมีไอเทมเหลือ1 อันเหมือนกับตอนที่เราดูคุณ BM โกะเมื่อสักครู่นี้เนาะและจังหวะที่ไอเทมเหลือนี่แหละเราต้องเก็บกวาดศัตรูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผมแล้วก็คอยปล่อยแครอทมาปั่นป่วนเรื่อยๆเมื่อไหวพริบสั่งศัตรูจะออกสกิลสุดท้ายเราปิดเกมทันควันชนะไปเรียบร้อยนั่นเองครับผมสำหรับคุณมิโนะเป็นไงบวกอีก24 แต้มครับและไปต่อครับผมตาหนึ่งนี่ใช้เวลาสั้นมากๆครับผมและวันนี้ดีมากนะไม่ค่อยหมุนด้วยนะครับผมและไปกันต่อตาถัดมาครับผมจาก My Family ครับผมโอ้โหกิลค่อนข้างตึงด้วยครับมีตัวบินเริ่มต้นจากทุกคนน่าจะเห็นว่าผมเอาเจ้าแครอทมาอยู่ทีม A ใช่ไหมครับในรอบนี้เพราะว่าเราเจอกับตัวบินเนาะเมื่อเจอตัวบินเนี่ยเราอยากจะวิ่งไปกินพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ตัวบินมาถึงป้อมเราช้ามากที่สุดในการต้องรอแวะตีภาคพื้นบ้างเป็นช่วงนั่นเองนะผมก็เลยเอามาไว้ทีม A เพื่อบัฟวิ่งไว 1.8 เท่าเนาะต้องไปรอลุ้นเอาดาบหน้าแล้วครับว่าจะเข้าเมตายืนไกลหรือเปล่าหรือเราจะปิดดาเมจได้เหมือนเดิมในการยัดหน้าป้อมนั่นเองครับผมฉะนั้นแล้วปล่อยมาเหมือนเดิมครับผมวิ่งกันไปรัวๆนะครับผมพอถึงหน้าบ้านเมื่อไหร่นะครับจังหวะนี้เรากดแช่เหมือนเดิมและรีบป่วนปิดดาเมจให้ได้มากที่สุดครับผมจำนวนเขาหายไปครึ่งทีมเรียบร้อยครับผมและจังหวะนี้ผมเจ้าเดนจิกระโดดไปขวางหน้าบ้านเอาไว้ครับผมแล้วเราปล่อยแครอทกระเด็นรัวๆสำหรับสายไหวพริบไม่ได้เล่นครับผมและตัวบินมาก็บินมาถึงเราช้าครับเราได้เปรียบเต็มประตูแบบนี้น่าจะจบเกมได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่าเอ่ยยังไงติดเจ้าอควาเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะขณะนี้ครับผมยัดอยู่หน้าบ้านคิกันรัวๆและป้อมแตกเรียบร้อยครับผมเป็นไงไวดีใช่ไหมล่ะแบบนี้นะครับผมต้องประยุกต์กันไปแต่ละทีมเนาะเลือกสลับไปสลับมาเอานะครับไม่มีรูปแบบตายตัวตาถัดมาเจอบรายแมตช์อีก1 ครั้งครับผมนะลุยต่อเลยละกันสำหรับทีมกันบินเริ่มจากปล่อยแครอทมาเหมือนเดิมเลยผมกลัวมีตัวบินวิ่งไปกินพื้นที่กันก่อนตั้งแต่เริ่มครับแล้วเรากดแช่แข็งเลย
เลยนะครับผมเพื่อรีบเก็บกวาดดาเมจจากกองหลังเราครับผมและหายไปค่อนข้างเยอะอยู่ power ทุบทีเดียวบินไปอีกครึ่งทีมค่อนข้างใช้ได้แต่ว่ามีสิทธิ์โดนสวนอยู่นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ไหวพริบค่อนข้างที่จะเยอะแต่เราคอยปล่อยเจ้าแครอทให้ฝั่งตรงข้ามที่ปล่อยมาเป็นไหวพริบไม่ได้เล่นและเรารีบจบป้อมจบเกมทันทีผมชนะอย่างรวดเร็วครับบวกแต้มกันแบบรัวๆตอนนี้อีก80คะแนนครับผมขึ้นมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย109นั่นเองนะและขออนุญาตแวะดูนิดนึงว่าท็อป100ตำนานตอนนี้เนี่ยคะแนนเท่าไหร่นะครับผมห่างกับผมเท่าไหร่เพราะว่ามันเหลือเวลา5นาทีเท่านั้นเนาะอยู่ในท็อป100ตอนนี้1,900นะผมจะไปถึงไหมเนี่ยและถัดมาครับผมเราไปเจอคนญี่ปุ่นที่มีทั้งตัวบินและเจ้าแครอทแบบนี้ตึงมือเนาะแต่ไม่มีเวลาให้เลือกผมต้องลองตีดูเท่านั้นนะครับและเริ่มต้นมาเราปล่อยไปเหมือนเดิมเลยและฝั่งตรงข้ามดันมีบราวยมทูตวิ่งมากินพื้นที่เร็วทำให้เราได้พื้นที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆในครั้งนี้นั่นเองครับทำให้ผมตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์ครับผมมาถึงผมกดพายุตั้งแต่เริ่มต้นเลยนั่นเองเนาะเพื่อให้บอทเนี่ยใช้พายุตามหลังผมมาครับผมเป็นการล่อให้บอทรีบกดไอเทมอีก1วิธีนั่นเองเนาะแล้วก็รีบวิ่งมายัดบ้านครับเพราะว่าปกติแล้วบอทจะกดไอเทมน้ำแข็งตามมาทันทีครับผมและมันก็กดจริงๆนั่นเองครับเราก็เลยกดอมตะไปเนาะถ้าว่าบอทเนี่ยไม่เหลือไอเทมและเราเหลือน้ำแข็งครับผมใช้จังหวะนี้แหละในการใช้เมตายืนไกลแทนนะครับผมแล้วก็รีบสวนฝั่งตรงข้ามครับเคลียร์ให้หมดแล้วก็วิ่งกลับคืนไปถล่มป้อมเขาเองนะหวังว่าตัวบินเขาจะไม่มาตีป้อมเราแตกเพราะว่าเหลือค่อนข้างที่จะน้อยนิดครับผมและฝั่งตรงข้ามก็เหลือน้อยนิดเหมือนกันสำหรับภาคพื้นมีโอกาสอยู่ผมแค่ไอเทมตาน่าจะยื้อเราไม่อยู่เพราะว่าคอมโบพันหน่วยเราติดเรียบร้อยแล้วผมใจเล็งเห็นเลยว่าตัวบินเขาไม่ปล่อยออกมาแล้วเพราะว่าแร่เขาเยอะเองและภาคพื้นก็จำนวนค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยๆเคลียร์กันไปผมแบบนี้น่าจะชนะได้แล้วฝั่งเราแค่โดนปั่นป่วนแต่ยังไม่ตายครับอยู่กันเป็นกองทัพเหมือนเดิมเท่านี้น่าจะจบได้แล้วหรือเปล่ายังไงป้อมสกิดเรียบร้อยแล้วยังติดดื้อด้านอยู่หน้าบ้านเล็กน้อยเท่านั้นและเรียบร้อยครับผมปิดเกมไปได้อยู่ดีนั่นเองครับผมนะบอกแล้วว่าแต่ละตานี้อาจจะเล่นไม่ค่อยเหมือนกัน 100% เราต้องมีการดูท่าทีบอทแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยๆเองครับและตาถัดมาเจอคุณฮันเตอร์ครับตึงอีกแล้วผมจากไต้หวันนะเลสซึกวงไปตานี้คิดว่าน่าจะไหวอยู่ไหมกลับมาทีมพื้นล้วนๆเหมือนเดิมครับผมนั้นเล่นจังหวะเดิมเลยเอาแครอทไปอยู่ทีม B แทนนะครับมาถึงกดแช่บอทดันฉลาดกดแช่สวนมาแบบนี้เรากดอมตะตามเลยผมตอนที่น้ำแข็งเราเกลี้ยงนั่นเองเนาะบอทใช้ไอเทมพายุเพราะว่าเรากระโดดข้ามไปกินพื้นที่ได้เยอะฉะนั้นเรากดพายุสวนตอนที่บอทกำลังจะวิ่งมาทำดาเมจใส่เราเนาะเพื่อแคนเซิลสกิลแล้วก็วิ่งยัดกลับไปได้ในจังหวะที่เหมาะสมและรีบปิดเกมทันทีครับผมนะเป็นไงได้ทั้งปั่นป่วนนะผมคอยไปเลยเจ้าแครอทมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำดาเมจปิดเกมไปเลยชนะทันทีครับผมเป็นไงเกมเร็วดีไหมครับผมและเป็นไงครับผมตอนนี้อันดับ102แล้วแต่ว่ารีเซ็ตลีกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหไม่ทันครับผมสัปดาห์นี้อยู่ที่เพียงแค่อันดับ102เท่านั้นนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเพิ่มไปมากกว่านี้ในวินาทีสุดท้ายเพราะตั้งรับเราอาจจะไม่ได้แข่งขันมากนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่าว่า PP เป็นอย่างไร102จริงๆครับผม 1,876 คะแนนครับผม260รูบี้เน้นๆเสียดายถ้ามาเร็วกว่านี้อีกหน่อยนี่ผมน่าจะได้ติดท็อป100แล้วนั่นเองเนาะอีกสักตา2ตาก็ได้จะชัวร์แล้วล่ะครับนะแต่ว่าผมเคยติดท็อป100มาเรียบร้อยแล้วผมไม่ได้โม้แต่อย่างใดนะครับดูจากภาพรูปนี้ก็ได้เป็นช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่ผมเล่นเองแต่ไม่ได้ทำคลิปนั่นเองนะครับผมซึ่งผมใช้วิธีการเล่นแบบเดียวกันนี้นี่แหละในการติดอันดับ90เนาะแต่รอบนี้เนี่ยคะแนนสูงกว่าแต่อันดับต่ำกว่าซะงั้นเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยคนเริ่มรู้จากวิธีการเล่นเมตายัดหน้าป้อมกันแล้วนั่นเองนะครับทำให้คนมาเล่นค่อนข้างเยอะและคะแนนค่อนข้างที่จะเฟ้อนะเพราะว่ามันเล่นง่ายและจบเกมเร็วดังนั้นแล้วคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการอัปเดตเมตาเกมบุกให้แก่เพื่อนๆละกันเนาะแล้วก็เผื่อไว้ใช้วางแผนในเกมตั้งรับด้วยว่าถ้าโดนยัดมาแบบนี้เนี่ยเราควรจะตั้งทีมอะไรยังไงนั่นเองนะผมลองไปคิดกันดูละกันนะครับส่วนเมตาตั้งรับหรือภาพรวมเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมจะมาอัปเดตอีก1คลิปละกันนั่นเองเนาะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการช่องไมโครนอยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย